สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือหลวงตามหาบัวยานสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องกำลังจิตเหนือกำลังใดในโลกเรามาฟังหลวงตามหาบัวท่านเทศสอนด้วยกันครับมีนานหลายจิตหลายนามก็หลายองค์อยู่ด้วยกันพระกรรมฐานเกี่ยวกับเรื่องความสามัคคีไม่เหมือนทางปริยัติปฏิบัติทางกรรมฐานปฏิบัติเอาจริงเอาจังไม่ว่าอะไรทำตามนั้นตามหลักธรรมจริงๆความสามัคคีท่านก็พูดไว้แล้วบริหารนิธรรมสูตรมังกาสั้นจิตสั้นสมังกาบุตรสั้นติมังกาสั้นพระกายมังยานก็ดิสั้นติผู้ที่ดีว่าพิเศษผู้นำไปทางข้างในห้างประชุมก็พร้อมเพียงกันประชุมเลิกก็พร้อมเพียงกันเลิกและพร้อมเพียงกันมีจิตที่สงจะพึงทำนี่เป็นข้อหนึ่งใน7ข้อมาคุณนายครับทำอย่างนี้เป็นไปเพื่อความเจริญถ่ายเดียวไม่มีความเกิดดำเนินตามหลักสารานิยธรรมบริหารนิยธรรมก็ถูกต้องมีความสงบสุขอยู่ด้วยกันเป็นผาสุขเป็นหนึ่งเหมือนอวัยวะเดียวกันสารานิยธรรมพูดชัดๆลงท้ายบอกนั่นเป็นเรื่องความเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นเอกีภาวายสมาธิเป็นไปเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นยักษ์การโนคารุการโนเป็นไปเพื่อความรักเป็นทางเป็นไปเพื่อความเป็นไปเพื่อความหนักแน่นความเคารพเป็นยักษ์การโนคารุการโนสังฆาอายุวาดายสร้างหิยาเอกีภาวะยะภาวายะสร้างอะไรสิย่อมเป็นไปเพื่อความเพียรพร้อมเพรียงสามัคคีเป็นไปเพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นเอกีภาวะทำเหล่านี้เป็นของเก่าเมื่อไหร่พวกปฏิบัติไม่ปฏิบัติตามธรรมเหล่านี้มันจึงเลื่อนเถิดถ้าปฏิบัติตามธรรมเหล่านี้ที่ไหนศาสนาจะลดหย่อนอ่อนกำลังไปที่ไหนมันอ่อนแต่ผู้ปฏิบัติตามศาสนาเหลวไหลไปเพราะผู้ปฏิบัติศาสนาเท่านั้นศาสนาธรรมยังคงเส้นคงวาอย่างที่ว่าอย่างนี้การอยู่ด้วยกันหลายองค์จึงต้องระมัดระวังกิริยามารยาทการแสดงออกต่อกันอย่าให้มีเรื่องของกิเลสแทรกออกมาหรือเป็นหัวหน้าออกมาความมีอำนาจในการเกี่ยวข้องกันจะเป็นการกระทบกระเทือนทำให้แตกร้าวสามัคคีอย่างน้อยก็ระแคะระคายไม่เป็นอารมณ์ของใจภาวนาไม่ลงนั่นหลักใหญ่ตรงนั้นต่างองค์ต่างมีธรรมอยู่ในใจมุ่งอัดมุ่งทำมุ่งเพื่อความถูกต้องไม่ยอมให้กิเลสประเภทเห็นแก่ตัวซึ่งฝังจมอยู่ภายในจิตใจนั้นโผล่ออกมาทำลายธรรมะมันเป็นของดีของดีต่อที่จะเป็นได้ต่อไปมันก็ดีเรารักษาได้แต่ทำไมจะรักษาไม่ได้เพราะสิ่งนี้เป็นของหยาบๆระหว่างเพื่อนฝูงอยู่ด้วยกันพูดใครถูกใครผิดมันก็ทราบกันอยู่แล้วเพราะเป็นผู้ใหญ่ด้วยกันพูดออกมาผิดทำออกมาผิดกับหลักธรรมหลักวินัยมันต้องทราบกันเมื่อทราบกันแล้วก็สร้างคำพันเตตวารีนี้การภาวนาซึ่งกันและกันซึ่งเคยได้ประกาศอยู่ทุกปีวันมหาภาวนา มันก็ตักเตือนสั่งสอนกันได้
สมกับที่เปิดช่องเปิดโอกาสให้ซึ่งกันและกันการกล่าวไปเฉยๆสักแต่ว่ากล่าวมันก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรนอกจากจะประกาศความเป็นหุ่นของพระเฉยๆหาสาระคุณไม่ได้นั่นคือความประกาศความเป็นของพระไม่ใช่เป็นความจริงของพระผู้มุ่งอัดมุ่งทำการบวชเมื่อเรามุ่งต่ออัตต่อธรรมอยู่ด้วยดีแล้วจะไม่มีความเดือดร้อนวุ่นวายไม่มีความทุกข์เหมือนอย่างโลกทั่วไปเพราะนั้นมัน108 ประการที่จะเป็นไปให้เกิดความเพื่อความกระทบกระเทือนระหว่างการหาอยู่หากินการซื้อการขายกันธุรกิจการงานทุกด้านเพื่ออาชีพนอกจากนั้นแล้วยังต้องการความเป็นผู้เรืองอำนาจอีกมันต้องกระทบกระเทือนกันหลายแง่หลายกระทงเหลือประมาณที่จะพนันแต่สำหรับพระเรานั้นไม่ มีแต่มุ่งชำระสาสางมุ่งถอนสิ่งที่อันเป็นเชื้อเป็นเหตุที่ให้แสดงความเป็นมาอย่างที่กล่าวเรื่องของโลกนั้นแล้วถอนทุกวันทุกข์ก็ทุกข์เพื่อการถอนไม่ใช่ทุกข์เพื่อการสั่งสมที่จะเพิ่มพูนความทุกข์ขึ้นมาอีกเป็นขั้นที่สองความทุกข์เพราะการสังรวมระหว่างการบังคับบัญชาจิตใจการกดขี่บังคับหรือปราบปรามกิเลสแต่ละประเภทเป็นความทุกข์ธรรมดาของผู้จะก้าวพ้นจากความทุกข์ต้องต่อสู้กับทุกข์ตนเองก็ย่อมได้รับทุกข์บ้างเป็นธรรมดาแต่ทุกข์อันนี้ไม่ใช่ทุกข์เพื่อกิเลสเกิดขึ้นเพิ่มพูนความทุกข์ขึ้นให้เราทุกข์นี้เป็นไปเพื่อทำเกิดขึ้นเพื่อความสุขแก่เราพระพุทธเจ้าก็ทรงทุกข์ให้เห็นเป็นคติตัวอย่างมาด้วยดีแล้วไม่น่าสงสัยถ้าพระพุทธเจ้าไม่ต่อสู้กับทุกข์จนผ่านพ้นทุกข์ทั้งทุกข์ภายนอกคือกายทั้งทุกข์ภายในคือพระทัยแล้วก็เป็นศาสดาสอนโลกทั้งหลายไม่ได้บรรดาสาวกก็เช่นเดียวกันเป็นลำดับลำดามาล้วนแล้วตั้งแต่ผู้ได้แบกทุกข์หามทุกข์ต่อสู้กับทุกข์อย่างสมบุกสมบันในการดำเนินเหมือนกันแต่ผลที่พึงได้รับของท่านองค์นั้นสำเร็จโสดาองค์นี้สำเร็จพระสกิทาคาองค์นั้นสำเร็จอนาคาองค์นั้นสำเร็จอรหันต์อยู่ที่นั่นที่นั่นสุดท้ายก็สำเร็จอรหันต์ไปเลยมาสู้ไม่ถอยความทุกข์จะต้องมีโดยลำดับตั้งแต่เรื่องแรกแห่งงานเพื่อรื้อถอนกิเลสการงานอย่างอื่นไม่ค่อยมีสิ่งต่อสู้แต่การงานเพื่อรื้อถอนกิเลสนี้กิเลสนั้นแลเป็นตัวต่อสู้ทำดีไม่ดีเราสู้มันไม่ได้และยอมรับกลอุบายของมันที่หลอกลวงหรือขับกล่อมเราให้หลับสนิทไปด้วยโดยไม่รู้สึกตัวมีมากต่อมากด้วยเหตุนี้จึงต้องใช้ความพินิจพิจารณาในการประกอบความเพียรในอิริยาบถต่างๆสติเป็นของสำคัญให้มีอยู่กับตัวเสมอไม่ลึกอยู่กับธรรมบทใดกับอาการใดก็ให้รู้สึกอยู่กับตัวท่านเรียกว่าสัมปชัญญะนี่ก็เป็นทุกข์อันหนึ่งเพราะความบังคับไว้ให้สติอยู่กับตัวรู้อยู่กับตัวให้ความรู้มันย้อนเข้ามาสู่ตัวก็รู้สึกตัวสติเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งความรู้ให้ย้อนเข้ามาถ้าสติไม่มีความรู้นั้นส่งไปข้างนอกตัวก็เหมือนตุ๊กตาไม่มีความรู้สึกอะไรความรู้สึกเหล่านั้นไปอยู่ภายนอกทั้งหมดความไปอยู่ภายนอกของความรู้สึก
นึกคิดต่างๆสำคัญมั่นหมายต่างๆเพราะไม่มีสติเป็นเครื่องกำกับรักษาหรือฉุดลากมาย่อมเป็นอันตรายต่อจิตใจเพราะไปกว้านหาแต่สิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเผาผลาญจิตใจของตนอยู่ตลอดเวลาไม่มีคำว่ากิเลสนี้อ่อนแอกิเลสนี้ขี้เกียจไม่สั่งสมตัวเองคำอย่างนี้ไม่มีแต่ผู้บำเพ็ญธรรมย่อมมีอ่อนกำลังมีกำลังในเบื้องต้นเป็นอย่างนั้นกิเลสไม่มีคำว่าอ่อนจนกว่าว่าสติปัญญากับตาความเพียรของเรามีความแก่กล้าขึ้นไปโดยลำดับแล้วสิ่งที่เป็นข้าศึกซึ่งกำลังรบกันกำลังห้ามหันนักกันอยู่นั้นลดน้อยลงไปนี่เรียกว่ากิเลสอ่อนกำลังการอ่อนกำลังของกิเลสนั้นอ่อนด้วยอำนาจของธรรมเป็นเครื่องตบต่อฟาดฟันโดยลำดับจนกระทั่งกิเลสสลายไปหรือว่ากิเลสตายลงไปจากใจเป็นลำดับมาความต่อสู้ธรรมก็มีน้อยจนกระทั่งไม่มีกิเลสเหลืออยู่ภายในจิตใจเลยถึงที่จะมาเป็นปฏิกิริยาต่อจิตใจให้เป็นข้าศึกต่อธรรมซึ่งธรรมกับตนก็เป็นอันเดียวกันเป็นข้าศึกต่อตนด้วยนั้นไม่มีเราอยากให้หมู่เพื่อนได้รู้ได้เห็นและอยากพบอยากเห็นตามความมุ่งหมายของเราที่อุตส่าห์พยายามอบรมสั่งสอนหมู่เพื่อนมาเป็นเวลานานและทุ่มเทกำลังลงทุกด้านเพื่อหมู่เพื่อนไม่ว่าทำขั้นใดๆไม่เคยมีปิดบังลี้ลับตลอดวิธีการดำเนินส่วนไหนที่พอจะนำออกมาเล่าให้ฟังหรือพูดให้ฟังได้เพื่อเป็นคติต่อหมู่เพื่อนเราพร้อมเสมอและเคยพูดมาอยู่เสมอก็เพราะอยากจะเห็นหมู่เพื่อนมีความเข้มแข็งต่อความภาคเพียรเพื่อผลเป็นที่พึงใจดังครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านได้รับไปแล้วได้เกิดขึ้นกับตนเพราะความเพียรมีความเข้มงวดกวดขันตัวเองเพราะความเพียรกล้าเพราะสติปัญญาดีประคองตนไปโดยลำดับต้องการอยากเห็นอย่างนั้นเพราะได้พิจารณาทดสอบมาเป็นลำดับลำดาตั้งแต่ขั้นเริ่มแรกแห่งการปฏิบัติธรรมพอทำเข้าสู่ใจคือความสงบเยือกเย็นก็เห็นคุณค่าขึ้นทันทีแต่หนึ่งว่ามีน้ำหนักมากกว่าความสุขใดที่เคยผ่านมาแล้วเท่านั้นเพียงขั้นความสงบเท่านั้นมันก็ยังเห็นคุณค่าของตัวเองและเห็นโทษแห่งความฟุ้งซ่านวุ่นวายทั้งหลายมันต้องทำให้มีแก่ใจขยับความภาคเพียรขึ้นไปเรื่อยๆความเด่นความฝึกความเด่นดวงของจิตก็แสดงขึ้นให้เห็นชัดๆที่เด็กก็ซึ่งไม่เคยเห็นคุณของไม่เคยเห็นโทษของมันก็เริ่มเห็นไปเลยนะบางอย่างเคยปฏิบัติมาอย่างไรจิตมีความสงบเย็นจิตนั้นมีสองจริตส่วนมาก 95% จะมีความสงบเย็นลงธรรมดาให้ถอนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้นี่เป็นภาพทั่วไปของผู้ปฏิบัตินี่จะมีจริตนิสัยของคนเราส่วนมากเป็นอย่างนั้น 5% นั้นมีความผ่าโผนผิดประเภทนี้อยู่มากถ้ารวมก็รวมอย่างรวดเร็วเหมือนคนตกเหวตกบ่อรวนลงไปแล้วแทนที่จะอยู่กับที่ถอนตัวออกมาเหินเดินทะยานขึ้นเมฆขึ้นหมอกเมืองฟ้าเมืองสวรรค์นรกดิบเหนือไปได้มีสองประเภทนั้นต้องอาศัยครูอาจารย์ที่มีความชำนิชำนาญช่วยจริงๆไม่งั้นมีทางเสียได้ของประเภท 5% ส่วนประเภท 95% ไปด้วยความราบรื่นธรรมดาไม่น่าแหลมแต่อันตรายเวลาสงบก็ให้ปล่อยให้สงบพอถอนขึ้นมาแล้วควรแก่การพิจารณาอย่านอนใจ
การถอดถอนกิเลสทุกประเภทถอดถอนด้วยปัญญาทั้งนั้นไม่ใช่ถอดถอนด้วยสมาธิสมาธิเป็นเพียงทำกิเลสให้สงบตัวเข้ามาเหมือนกับรวมตัวของกิเลสเข้ามาแล้วแต่เราไม่ฆ่ามันก็ไม่ตายพอสมาธิอ่อนเมื่อไรกิเลสก็ฟุ้งหรืออารมณ์ที่รุนแรงกว่ากำลังของสมาธิก็ทำสมาธิให้ฟุ้งได้นะแต่ถ้าเป็นปัญญาแล้ว จะเข้าใจไปโดยลำดับกิเลสค่อยดุน้อยเป็นรักเป็นตอนเลื่อยไปนี่คือวิธีที่เหมาะสมอย่างยิ่งแห่งการปฏิบัติไม่เนิ่นช้าไม่ติดสมาธิด้วยซึ่งทำให้เนิ่นช้าเวลาเราพิจารณาทางด้านปัญญาความถนัดจัดเจนในทางใดตามจริตนิสัยให้เราถือเอาความถนัดทั้งหลายที่จะต้องพิจารณาตามอาการนั้นๆที่อยู่ในวงสัจธรรมอันเดียวกันแล้วก็จะกระจายไปหมดเมื่อเข้าใจอันหนึ่งแล้วก็ซึมซาบไปทั่วถึงกันกำหนดดูบังคับใจของเราให้มันอยู่ในร่างนี่แหละเวลาให้มันอยู่ในร่างให้มันอยู่จริงๆเอาร่างกายนี้เป็นรั้วเลยจ้ะเอาหนังเป็นรั้วบังคับจิตไว้ทำไมเที่ยวในหนังข้างนอกหนังข้างในเพราะเรียบรั้วอยู่นี่แล้วก็เข้าวงในของรั้วได้แก่ร่างกายส่วนภายในดูเนื้อดูเอ็นดูกระดูกใต้เส้นผมอาหารใหม่อาหารเก่าดูขึ้นไปข้างบนข้างล่างต่างขวางสถานกลางนี้ตั้งแต่ของปฏิกูลโสโครกทั้งนั้นถ้าพูดถึงเรื่องอสุภะหรือปฏิกูลถ้าพูดถึงเรื่องธาตุมันก็เต็มไปด้วยธาตุมันไม่ใช่ธาตุไม่ใช่ของดำเต็มไปด้วยของปฏิกูลไม่ใช่ของสวยของงามตามความเสกสรรปั้นยอของกิเลสซึ่งชอบเสกสรรปั้นยอเพราะกิเลสเป็นตัวปลอมอยู่แล้วอะไรที่จะเข้ากิเลสได้สิ่งนั้นต้องปลอมความสวยงามนี่ก็คือของปลอมไม่ใช่ตรงตามความจริงความจริงอย่างแท้จริงแล้วสวยงามที่ไหนร่างกายของเราสวยมีส่วนไหนที่สวยงามนะใช่แต่มันไม่มีแต่กิเลสมันพาเสกสรรจึงปีนเกลียวกับธรรมของพระพุทธเจ้าจึงเป็นความจริงแล้วผลก็คือทำตัวให้ทุกข์อยู่นั่นแหละการพิจารณาจึงต้องบังคับจิตให้ยังไปตามอวัยวะต่างๆซึ่งเป็นความจริงอยู่แล้วทั้งด้านอสุภะทั้งด้านธาตุด้านอนิจจังทุกขังอนัตตาตามแต่ความถนัดแต่สุภะก็อสุภะก็เอาพิจารณาออกจากสุภะแล้วก็ลงเป็นธาตุมันเอาเป็นของมันเองจะแยกไปในไตรลักษณ์ใดก็ได้อนิจจังหรือทุกขังอนัตตาหรือทั้งสามมันก็วิ่งถึงกันนี่เรียกว่าการพิจารณาด้านปัญญา มาพิจารณาอย่างนี้ทำให้มีความดื่มที่จะต้องพิจารณาภายนอกว่าเป็นเครื่องประกอบเทียบเทียงกันจะเป็นร่างใดรูปใดก็ตามก็มาพิจารณาแบบเดียวกันนี้ได้สัดได้ส่วนทั้งข้างนอกข้างในแล้วจะหลงไปไหนอีกข้างนอกก็เหมือนกันกับอันนี้ข้างนี้ก็เหมือนกันข้างนอกหลงไปไหนงงเงาไปไหนมันก็สงบตัวของมันลงเองความว่าสวยว่างามมันเบาลงไปความละเมอเพ้อฝันไปในความสวยความงามที่เคยเป็นมามันก็ระงับลงไปเรื่อยๆพิจารณากันซ้ำซากๆจนเต็มที่เข้าใจแจ่มแจ้งชัดเจนหายสงสัยไม่มีที่ลี้ลับแล้วการถอนความยึดมั่นสำคัญผิดอันเป็นตัวจำปลอมนั้นมันก็ถอนเข้ามาเองด้วยอำนาจแห่งปัญญาที่พิจารณาเห็นแจ้งชัดเจนแล้วนะเรียกปัญญาพิจารณาทางด้านปัญญาพอสมควรจิตมีความเมื่อยล้าได้เหมือนกันเพราะจิตทำงานการพิจารณาทางด้านปัญญาก็คืองานของจิตงานคุยเกี่ยวขุดค้นพินิจพิจารณาเหมือนกับทั้งฟาดทั้งฟันทั้งขุดทั้งแบบทั้งหามนี่เรียกว่างานของจิตเวลาทำไปนานๆมันเหนื่อยเหมือนกันเหนื่อยภายในแล้วก็เหนื่อยธาตุขันธ์นี้ด้วยเหนื่อยหัวใจเหนื่อยร่างกายไม่เหนื่อยแต่จิตใจนี่เฉยเข้าพักสมาธิกำหนด
ทำบทใดบทหนึ่งเท่านั้นเวลาต้องการจะเข้าพักให้จิตอยู่ในบทแห่งธรรมบทนั้นไม่สนใจกับอันใดนอกเหนือไปจากบทธรรมพิจารณามาบริกรรมเพื่อเป็นเครื่องยึดที่เกาะของจิตให้รวมกระแสเข้ามาสู่จุดเดียวแล้วก็สงบตัวลงไปทำบริกรรมนั้นก็หมดปัญหาไปเพราะจิตทรงตัวได้แล้วด้วยความรู้อันเด่นและสงบตัวอยู่ตามปกติของผู้มีจิตสงบหรือจิตรวมพอมีกำลังแล้วถอยออกไปอีกเหมือนกันแต่อย่าไปคาดหมายเวลาพิจารณาจะให้เป็นอย่างนั้นจะให้เป็นอย่างนี้เพียงคาดไม่ต้นแล้วให้จับงานวงปฏิบัติจะให้เคลื่อนคาดพิจารณาเรื่อยๆไปนี่วิธีการพิจารณาอันนี้พูดเพียงเป็นแถวเป็นแนวไม่สำหรับผู้ปฏิบัติได้ยึดเอาแง่ใดก็ตามไปปฏิบัติต่อตนเองโดยจริตนิสัยของตนเองหากรู้เห็นขึ้นมาก็ให้เป็นสมบัติของตนเองอุบายวิธีการพิจารณาก็ให้เป็นอุบายของตัวเองโดยอาศัยครูบาอาจารย์หยิบยื่นให้เพียงเงื่อนสองเงื่อนเท่านั้นเราไปตีแผ่กระจายไปเป็นเรื่องของเราเป็นจริตนิสัยเป็นความเฉลียวฉลาดของเราเองพิจารณาไม่มีสิ้นสุดเรื่องปัญญาถ้ากิเลสไม่สิ้นสุดไม่หมดไปเสียเมื่ออุบายของปัญญาที่จะตามค้นคิดที่จะเกิดขึ้นเพื่อแก้กิเลสเพื่อทำลายกิเลสนี้จะมีไปโดยลำดับลำดับถ้าถึงขั้นสติปัญญาปรมัตถ์แล้วนั้นเราไม่ต้องพูดเรื่องที่จะผลักจะใส่ปัญญาให้ทำงานนอกจากจะได้ล้างเอาไว้เพราะหมุนเกลือเป็นเกลียวนี่แหละจิตเหนื่อยร่างกายก็เพลียเพราะไม่ได้หลับไม่นอนจิตไม่พอใจในการนอนแต่พอใจในการฝึกการค้นตัดฟันกิเลสประเภทต่างๆโดยลำดับเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงโดยถ่ายเดียวเท่านั้นนี่เราก็ต้องเลยหากห้ามจิตไม่ให้เลยเถิดไม่ให้เลยความพอดีร่างกายทำงานก็มีความเหน็ดเหนื่อยต้องพักผ่อนนอนหลับรับทานอาหารให้เป็นกำลังของกายเพื่อควรแก่การงานอีกต่อไปจิตมีความอ่อนเพลียเพราะการพิจารณาค้นคว้าโดยทางปัญญามากก็ต้องเหนื่อยแล้วต้องพักของการพักของจิตนั้นพักด้วยสมาธิภาวนาจิตสงบนี่คือความถูกต้องและจะเป็นไปเพื่อความราบรื่นอยากพบอยากเห็นอยากได้ยินเพื่อนแสดงผลแห่งการปฏิบัติโดยทราบและให้หมู่เพื่อนอยากให้หมู่เพื่อนรู้เห็นสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ว่าอยู่ที่ไหนใครจะเป็นผู้รู้ใครจะเป็นผู้พิจารณาใครจะเป็นผู้ตัดฟันกิเลสอยู่กับผู้ใดว่าคำว่ากิเลสดับไปได้ด้วยเหตุผลกลไกดับไปอย่างไรนับด้วยวิธีการอันใดให้รู้ประจักษ์ตัวเองเอาเองดีกว่าครูบาอาจารย์ที่พูดเป็นหนังนี่เป็นภาคปฏิบัติของตัวเองอย่าไปสนใจกับเรื่องโลภเรื่องสงสารมันเป็นเรื่องของกิเลสทั้งหมดกิเลสนี้เคยก่อความทุกข์ความทรมานให้เรามามากต่อมากนานแสนนานแล้วไม่น่าสงสัยว่าเราจะได้ดีมีความสุขความเจริญเพราะกิเลสถูกลากไปหรือเพราะความเชื่อตามกิเลสพึงคำนึงถึงพระพุทธเจ้าซึ่งแต่ก่อนก็เป็นครั้งกิเลสเหมือนสัตว์โลกทั่วไปผลที่จะคุณได้รับจากกิเลสที่ผิดขึ้นคืออะไรบ้างพระองค์ก็ทรงสัมผัสรับรู้มาโดยลำดับหากจะประเสริฐเพราะเรื่องของกิเลสแล้วพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงแสวงหาโมกขธรรมเพื่อแดนหลุดพ้นจากกิเลสและเป็นความบริสุทธิ์พิเศษขึ้นมาจะต้องมั่วสุมอยู่กับโลกเช่นเดียวกับสัตว์โลกทั่วไปพึงนำคติของพระองค์
มาพิจารณาเทียบเทียงเป็นคติเตือนใจตัวเองตอนที่เป็นมานี้ใครก็ไม่มีสงสัยแล้วในเรื่องของกิเลสไม่ว่าความโลภไม่ว่าความโกรธหรือความหลงราคะตัณหามันแสดงผลออกมาอย่างไรบ้างพอทราบเพราะเคยกันมานมนานอันนี้เป็นสิ่งที่จำเจเหลือเกินอยู่กับจิตใจฝังอยู่กับใจเป็นประจำไม่มีเวลาพักพลาดจากกันเลยแม้ขณะหลับก็เป็นเพียงกิเลสสงบตัวเท่านั้นไม่ออกทำงานเราหลับกิเลสก็สงบตัวพอเราตื่นกิเลสก็ตื่นหรือเราจะเรียกว่าเราหลับในขณะที่เราหลับกิเลสก็หลับไม่แสดงตัวหลับสนิทนั่นคือกิเลสก็หลับสนิทนอนหลับหรือเราแยกไปจากว่าความสงบของกิเลสในขณะที่หลับสนิทแล้วว่ากิเลสหลับสนิทก็ได้พอเราตื่นกิเลสก็เริ่มตื่นนั้นเมื่อตื่นแล้วกิเลสจะเริ่มออกตามทวารออกเที่ยวหากินกว้านเที่ยวหากว้านอาหารในที่ต่างๆออกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายขึ้นติดอยู่ภายในจิตใจเป็นธรรมารมณ์ล้วนแล้วตั้งแต่กิเลสทำงานของมันนี่เป็นปกติของสามัญชนเราเหมือนกันหมดไม่มีข้อยกเว้นถ้าไม่ได้จิตไม่บริสุทธิ์ยันตราบใดเราจะไม่เห็นความอิสระของจิตตราบนั้นโรงงานของกิเลสทั้งมวลก็คือจิตทำงานอยู่ที่นั่นทางออกเข้าของกิเลสก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นที่ทำงานในขณะเดียวกันเราพยายามเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจเหล่านี้ให้เป็นทางเดินของธรรมให้เป็นที่ฝึกอัดฝึกทำฝึกมรรคผลนิพพานขึ้นดังที่เราปฏิบัติธรรมอยู่นี้เรียกว่าเราจะเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนเจ้าหน้าที่ทำงานภายในเปลี่ยนผู้ออกแสวงหารายได้ภายนอกทางตาหูจมูกลิ้นกายทำออกเห็นอะไรพิจารณาเป็นธรรมได้ยินสิ่งใดพิจารณาให้เป็นธรรมเพื่อการถอดถอนตัวเองเสมอไปนี่เรียกว่าทำออกทำงานผลที่ทำออกทำงานก็เป็นความสุขกิเลสออกทำงานเป็นความทุกข์ว่าอะไรเข้ามามีแต่ยาพิษทั้งนั้นเผาลนชีวิตเผาลนจิตใจให้เกิดความเดือดร้อนไม่มีเวลาไม่มีเช้าสายบ่ายเย็นไม่เลือกชาติชั้นวรรณะฐานะใดๆทั้งนั้นกิเลสต้องเหยียบย่ำทำลายเลยเหมือนกันหมดเราพยายามเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็คือจิตตรงนั้นแหละแต่ผู้ทำงานภายในจิตให้เป็นธรรมออกทางตาหูจมูกลิ้นกายก็ให้อาการของสติของปัญญาจิตออกไปถึงไหนสติปัญญาตามต้อนตามพิจารณาให้รู้เหตุรู้ผลเรียกว่าเปลี่ยนผู้ทำงานภายในเปลี่ยนผู้ที่ออกเดินหางานภายนอกเป็นธรรมไปทั้งหมดด้วยความระมัดระวังทุกข์ก็ยอมรับอย่าเอาคำว่าทุกข์มาเป็นอารมณ์เรื่องกีดขวางจิตใจจะทำให้ท้อแท้อ่อนแอซึ่งเป็นเรื่องอุบายกลมายาของกิเลสหลอกลวงถ้าทำแล้วไม่อ่อนแอถ้าทำแล้วต้องมีดำเนินตามนั้นแต่กิเลสแล้วหาเหตุผลไม่ได้เพราะมันไม่ชอบเหตุผลที่ไม่เคยสนใจต่อเหตุผลเป็นไปตามความอยากความต้องการของตนเท่านั้นเป็นสิ่งที่กิเลสต้องการนึกเป็นทางเดินเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นอวัยวะชีวิตจิตใจของมันถ้าเราจะพูดอย่างนี้ก็พูดได้แต่ว่าโกรธว่าแท้ของกิเลสประเภทใดมันเหมือนกันนี่หมดแล้วเราจะสงสัยที่ไหนโลกมันพิจารณาที่ไหนหัวใจใดก็เหมือน
ธาตุขันธ์อันใดที่อำนาจของกิเลสผุดขึ้นมาเป็นวิบากเป็นรูปเป็นกายเป็นหญิงเป็นชายก็ผุดขึ้นมาจากกิเลสเป็นตัวเหตุมีวิบากมีชั่วติดตามมาด้วยก็ไม่พ้นที่มีความทุกข์รังของทุกข์เรือนของทุกข์จะนอกเหนือไปจากกายได้จริงบ้านเรือนตึกห้างต่างๆไม่ใช่ที่อยู่ของทุกข์เนี่ยบ้านเรือนคือร่างกายของเรานี่มันเป็นที่อยู่ของทุกข์จริงๆทุกข์ที่ตรงนี้ทุกสัตว์ทุกส่วนไม่เว้นนอกจากผมกันนั่นตัดออกมันก็ไม่เจ็บนอกนั้นมันเจ็บหมดแม้แต่เล็บมือมันยังเจ็บถ้าส่วนไหนมันตายไปแล้วมันก็ไม่เจ็บเล็บมือเลยนี่ว่าเรือนความทุกข์ทั้งหลายเรียกกองทุกข์ขันธะแปลว่าหมดอาจจะแปลเป็นความสวยงามแปลเพื่อเอาความจริงความจังเพื่อรู้เหตุรู้ผลเพื่อรื้อถอนกิเลสเพื่อเห็นเหตุเห็นผลแห่งความทุกข์จริงๆแล้วก็เรียกว่าขันธะแปลว่ากองอะไรกองทุกข์นะอะไรนั่นก็ทุกข์ด้วยกันรูปังกับทุกขังอนิจจังอนัตตาเวทนากับทุกขังอนิจจังอนัตตาเหมือนกันสัญญาสังขารวิญญาณอนิจจังทุกขังอนัตตาเหมือนกันมันจะไม่เรียกว่ากองทุกข์ได้นี่ขันธ์ห้ามันก็มีเท่านี้ตัวใจมันก็เป็นเรือนของทุกข์ถ้าสติปัญญาไม่สามารถที่จะชะล้างขับไล่กองทุกข์มันเป็นผลของกิเลสผิดขึ้นมาให้หมดไปแล้วใจก็คือกองทุกข์อยู่โดยดีตลอดกาลไหนๆใจจะไม่พ้นจากกองทุกข์ใจก็หาความสะอาดหมดจดหรือบริสุทธิ์ไม่ได้ถ้าไม่ได้รับการชำระสะสางการซักฟอกความช่วยเหลือจากเจ้าของคือสติปัญญาเราจะหาทางพ้นทุกข์ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้รับผิดชอบเราเมื่อทราบแล้วด้วยเหตุผลอย่างชัดเจนนี้เราจะรอได้จะมาอ่อนแอขี้เกียจมักง่ายได้ยังไงจะพ้นเราก็ต้องพยายามแหวกว่ายให้จนกระทั่งชีวิตหาไม่ตายก็ตายด้วยความแหวกว่ายไม่ตายให้พ้นถึงฝั่งของความหลุดพ้นหรือถึงฝั่งพระนิพพานสมความเป็นลูกศิษย์ตถาคตไม่สงสัยในเรื่องโลกนี้ซึ่งเป็นแดนแห่งป่าช้าความเกิดตายเป็นไปหมดอยู่สถานที่ใดถ้าลงมีแดนแห่งความเกิดแก่เจ็บตายอยู่แล้วเราจะหวังความสุขที่จะเป็นที่พึงใจความคาดคะเนความเดาไม่ใช่ความจริงความรู้ประจักษ์แจ้งในธรรมทั้งหลายทั้งอนิจจังทั้งทุกขังทั้งอนัตตาครอบโลกธาตุนี้เป็นความจริงเราไม่สงสัยเมื่อพิจารณาถึงขนาดนี้หาสงสัยแล้วก็ถนัดสนุกที่จะประกอบความภาคเพียรสนุกที่จะฟาดฟันพันเนี่ยกับกิเลสยังไม่คิดชีวิตจิตใจเป็นแต่ตายร้ายดีประการขอให้หลุดพ้นเท่านั้นนี่เมื่อประมวลกำลังมาจากการพิจารณาโดยทางปัญญาอย่างชัดเจนได้อย่างนี้จิตต้องมีกำลังใดจะเหนือกำลังของจิตไม่ในโลกนี้กำลังของจิตเป็นสำคัญกำลังใดความเฉลียวฉลาดใดจะเหนือปัญญาก็ไม่มีเหมือนกันต้องพยายามคิดให้เกิดให้มีขึ้นอย่าอ่อนแออยู่อิริยาบถใดจะขบจะฉันกับปัจจัยชนิดใดอยู่ก็ตามอย่าลืมการทำงานของตนอย่าลืมตัวมีสติกับตัวเสมอลิ้นก็ไม่ดีดไม่ดิ้นท้องก็ไม่ใหญ่ไม่โตจนเกินมนุษย์มันนะเพราะท้องมีธรรมท้องมีผู้กำกับลิ้นปากมีสติปัญญาคอยกำกับจะเป็นลิ้นปากที่เหมาะสมกับการเลี้ยงชีพของตนเหมาะสมกับเป็นที่ทำงานเพื่อร่างกายและความเป็นอยู่และเพื่อการนำถึงทำด้วยความสะดวกสบายโดยไม่มีกิเลสตัณหาประเภทใดๆเข้าแทรกถึงในขณะนั้นๆได้เลยนี่ความมีสติมีปัญญาเป็นอย่างนี้
ากันพิจารณาทุกซอกทุกมุมจึงจัดว่าเป็นผู้หาความฉลาดไม่เช่นนั้นจะเอาตัวไปไม่รอดเนี่ยความฉลาดต้องขึ้นอยู่กับความชอบคิดพิจารณาไตร่ตรองย้อนหน้าย้อนหลังพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหลายสันหลายโขกเช่นเดียวกับกิเลสมันเป็นตัวพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงหลายสันพันใหม่แล้วสติปัญญาก็ต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้เสวยความสุขตามหลักธรรมที่ท่านประกาศสอนไว้จากพระทัยของพระพุทธเจ้าที่ทรงมุ่งหวังประโยชน์สัตว์โลกรับความสุขความเจริญทางด้านจิตใจอันเป็นสำคัญกว่าอื่นโดยทั่วกันจนกระทั่งถึงหลุดพ้นจากทุกข์โดยสิ้นเชิงถึงความสุขอันสมบูรณ์เราเป็นนิสิตถาพวกก่อนพึงดำเนินถึงยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลักใหญ่อยู่ภายในจิตใจยิ่งกว่ากิเลสที่มันแอบแฝงอยู่ภายในจิตใจแล้วเป็นใหญ่เหยียบย่ำทำลายเราอยู่เสมอเวลาเรียนถือก็เป็นอย่างนี้ที่เวลามาออกปฏิบัติของที่อันนี้มันยิ่งไปใหญ่เพราะความเชื่อมั่นในตัวเองต่อพระผลนิพพานมันเชื่อฝังลงไปมากแล้วก็เนื่องจากอ่านประวัติของพระพุทธเจ้าและประวัติของสาวกเป็นพระเดชมรรคผลนิพพานอยู่ที่นั่นที่นี่จิตมันขยับพอมันอยากเป็นพระอรหันต์แต่ยังไงเราก็ต้องเรียนซะก่อนมันจิตกันยังมีอะไรอยู่กับการเรียนต้องเรียนซะก่อนตรงนี้ข้อบังคับเอาไว้ว่าให้ได้แค่ประโยค3แล้วออกนักธรรมได้แค่ไหนก็ตามสำคัญเพราะการที่จะสอบเรียน3ประโยคถ้าทำตรีต้องได้ในด้าน2ทำให้จะ2ลำโพก็ต้องได้เพราะจะใช่ละเราจะ2ประโยค4ก็ต้องได้ทำโพแล้วก็4 5 6ถ้าทำโพได้แค่นั้นจะสอบเรียน7ประโยค8 9ก็ต้องได้ทำเองมันมีคนของเราแต่เราได้ทำตรีได้สอบเรียนก็ตกเรื่อยสอนนักธรรมพวกของแปลมันก็ได้เรื่อยนักธรรมได้มาแล้วสุดท้ายก็ได้ทั้งเอกทั้งประโยชน์ก็คุ้มกันเพราะเราตกจริงตกทั้งนักธรรมตกทั้งบาลีตกทั้ง2เลยแต่ก็ไม่เสียใจเพราะว่าภูมิของตัวของไม่ค่อยดีแปลทั้งหมดก็ปีเดียวก็ไปสอบเขาครูให้สอบถึงว่าเราเดินประโยชน์ได้แล้วไม่ได้ก็ไม่เสียใจนักทำโทก็ไม่เสียใจเพราะภูมิไม่เต็มปีที่2มานี้ภูมิเต็มปรากฏในใจของนักทำโทก็เต็มประโยชน์ก็เต็มสอบแล้วได้แล้วทำโทด้านอันนั้นเองประโยชน์ตกเสียกันมากสอบปีหลังใหม่ถึงได้ก็ทั้งประโยชน์ทั้งทำเอกสอบพวกกันทั้งเอกสอบปีเดียวได้ทั้งทำโท2 ปีประโยชน์มีสอบทั้ง3 ปีทั้งเรียนรวมกันได้4 ปีเรียนเอาจริงเอาจังหลักบาลีนี้ผมท่องได้เหมือนปฏิโมกข์คล่องทุกเล่มเลยเอาจริงกันนะครูจะถามมากดทวงเพื่อนเสียแล้วมึงดูประวัตินี้จิตมันฝังแล้วนั่นหลักเป็นพระอรหันต์นี่พอจะออกมันก็มีมารอันหนึ่งยังไงก็ไม่รู้พอจะออกจริงๆนะคำว่าพระอรหันต์ทุกวันนี้จะยังมีอยู่ไหมนะมากกว่านิพพานหากว่าผลนิพพานมันมีอยู่ทำลงไปผลเป็นที่ตอบรับเป็นที่พึงใจแล้วยังไงก็จะเอาตายเข้าว่าเลยจ้ะทำอย่างนี้ใครจะมาแก้เลยมาผลนิพพานถ้าเรียนหนังสือมันไม่สงสัยเรียนธรรมะคือตลาดของมรรคผลนิพพานเนี่ยแต่ไม่ก็สงสัยตัดสินใจเลยว่าครูบาอาจารย์องค์ใดสามารถสอนธรรมะเราให้ถึงเหตุถึงผลเกี่ยวกับมรรคผลนิพพานเต็มที่ลงใจแล้วเราจะมอบกายถวายตัวต่อครูบาอาจารย์นะแล้วสุดท้ายเราหาท่านจากบ้านว่าตั้งหน้าออกแล้วนั่นไม่หลังอะไรแล้วออกเพื่อความพ้นทุกอย่างเลยไปถึงท่านปัญหาที่เราคิดในใจทั้งหมดมันไปอยู่ในท่านหมดแล้วแล้วท่านปลอดต้อนเข้ามาไว้ในใจทั้งหมด
พอเราไปถึงนั่นก็ใส่ผางเลยโอ้โหเหมือนเราไปบอกว่าท่านไปแล้วนี่หน้าสงสัยไปไหนเราอยู่กับมรรคเราอยู่กับผลเราอยู่กับกิเลสตัณหากิเลสตัณหากับมรรคกับผลอยู่ด้วยกันอยู่ใจดวงเดียวกันสัจธรรมอยู่ตรงจุดเดียวกันเอาเลยขยับลงเอาแก้กิเลสมันได้ไม่ต้องถามว่าคนนี้ผ่านมันลงไปเด็ดเผ็ดร้อนตังจิ๋มก็ถึงก็เลยที่นี่หายสงสัยเอาละคุณย้อนมาเจ้าของที่นี่จริงไหมที่นี่ต้องจริงไม่จริงไม่ได้นานมันรับขนาดนั้นเราหาความจริงอย่างนี้แท้ๆนี่มาเจอความจริงแล้วต้องจริงไม่จริงไม่ได้เอาตายก็ตายต้องเลยแบบนี้ต่อไปนั่นแหละจริงผมมันหนักจริงตั้งแต่แบบนั้นเลยเรื่องความเพียรไม่ทุกวันย้อนหลังที่ย้อนหลังหรือกลัวนะกลัวเจ้าของหมุนติ้วแปลกจิตเวลาเราตังพอจิตแต่ทำไมคนจะอยู่เรียนหนังสืออยู่มันก็ไม่เห็นเป็นเวลาออกไปปฏิบัตินั่นแหละตอนที่เอาจริงจังนะมันจะเป็นมารหรือยังไงได้ยินเสียงผู้หญิงก็ไม่ได้นะทำไมเรื่องของราคามันแยกทันทีจนเรางงเหมือนกันคือคนมาตั้งใจทำปฏิบัติธรรมไม่เคยสนใจกับผู้ยากผู้หญิงเลยทำไมเพียงได้ยินเสียงผู้หญิงเท่านั้นมันก็แยกแต่มันไม่มันแยกภายในจิตตนานะมันแยกมันชอบคนวะทำไมมันเป็นอย่างนี้วะก็ยิ่งให้ขยับเขาแต่เวลาพิจารณาทีหลังไม่ใช่คือเรามีสติสตังค์มั่งเวลามันแค่ปฏิบัติมันรู้ได้ง่ายคุณง่ายเท่านั้นไม่ใช่เวลาเป็นนั่นมันกลับกำเริบขึ้นมาก็ไม่ใช่เวลามันผ่านไปรู้แต่ก่อนจิตของเรามันมืดมันดำมันไม่รู้เรื่องของเรามันเหมือนหลังหมีนี่นะมันจะเป็นอะไรทราบอะไรขาวอะไรละสีขาวสีด่างสีอะไรมันเป็นหลังหมีทั้งหมดมันพอพอผ่านไปแล้วค่อยๆรู้เวลาจิตมันละเอียดเข้ามันรู้ได้เร็วมันเป็นเหมือนกับมันแสดงที่เด็กขึ้นมาอย่างรวดเร็วมันถึงยักษ์เท่านั้นพอให้รู้ไม่เลยจากนั้นมันรื้อเร่งมันเลยอย่างทุกวันมันไม่ได้หนึ่งสุขภาพร่างกายมันไม่อำนวยกำลังวังชาไม่มีแต่พยุงมันอยู่ขนาดนี้มันต้องคอยตลอดล้มทุกวันมีติดขันอะไรแล้วมีกำลังลงนะมันก็ไม่ได้เรื่องเวลาคอยจะล้มลงอยู่เรื่อยๆขาดล้มเนี่ยคืนข้ามเราความจะได้บำรุงมันได้หรือที่จะกดหัวมันลงเรื่อยๆมันหนักมากมันหนักโอทหารนะเป็นท้องเสียเป็นนิสัยของไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้มันไม่เห็นผลประจักษ์ทำนั้นมันดีด้วยไม่หนักกันเอากันอย่างหนักเรื่อยมาเลยแต่มันก็มาเผลอตัวมาติดสมาธินี่ก็ตั้งหลายปีนะ5 ปีนะผมสมาธิเนี่ยโกหกยากว่างั้นเลยมันอาถรรพ์จริงเรื่องสมาธิถ้ามาโกหกยากเหลือเกินโกหกเราเรื่องสมาธิเป็นยังไงมันคือมันช่ำชองมันขนาดนั้นลงเมื่อไรก็น่านี่ขนาดนั้นแต่ซึ่งแต่ก่อนมันลงได้เมื่อไหร่เวลามันทำงานมันพอแล้วโอ้โหพอนั่งกำหนดปั๊บเอื่อยนะแต่ก่อนมันทำไม่ได้จึงเรียกว่าทำหนักเข้าไปดูเนี่ยนั่นเสียผมแม่ครูอาจารย์ขั้นหนักมันถึงได้ออกข้อออกตลอดเลยมันไม่พอดีคนนิสัยเราตอนนั้นเป็นลืมวันลืมคืนลืมหลับลืมนอนเลยนอนก็ไม่หลับนะสุภาพสุพังนี่มันทำงานจริงนะไม่ว่าอะไรฝึกมันทำงานทั้งนั้นดูเขาต่อยมวยกันสิเขาฝึกเบื้องต้นเขาฝึกกับอะไรเตะลมเตะแรงเตะกระสอบทรายกระสอบ
ต่อไปก็ขึ้นเตะคนเป่าคนละสิมันทำนานเข้ามันก็เป็นแชมเปี้ยนได้อย่างนี้ก็เหมือนกันฝึกเข้าสมาธิก็ชำนาญเป็นแชมป์สมาธิขั้นปัญญาก็ชำนาญเข้าเป็นแชมป์ขั้นปัญญาที่คือความลงใจในเรื่องพระผลนิพพานลงจริงถึงใจจริงไม่สงสัยที่จะเอาให้รู้นั่นที่มันถึงกำลังของสิ่งทั้งหมดไม่มีการมีภาษาเจ้าของเลยแต่ก็สมเหตุสมผลคือร่างกายการนั้นมันผสมพร้อมต้องกดมันไว้ในร่างกายมันมีกำลังต้องกดมันไว้ด้วยการอดอาหารนอกจากเพื่อกดมันไว้ด้วยการอดอาหารแล้วยังเพื่อการบำเพ็ญธรรมสะดวกด้วยการอดอาหารมี2 ประการเราเห็นประจักษ์ในตัวเราอดอาหารภาวนาสะดวกสบายคล่องตัวใจนั้นก็เอาการใจเอาการเอางานใจเอาจิตกำลังของใจเนี่ยมันพาให้ธาตุขันธ์ล้มไปตามเลยมันต้องหมุนไปตามมันไม่หมุนไม่ได้ความมุ่งมั่นมันรุนแรงทุกอย่างลำบากแค่ไหนมันไม่สนใจไม่ติดจะเอาให้ง่ายเอาให้ได้นี่แหละความมุ่งมั่นมีพลังมากความเพียรก็ต้องเป็นไปตามหมดสำคัญความต้องการความอยากได้ความอยากรู้อยากเห็นมีกำลังมากอะไรนั่นน่ะเป็นเครื่องประกาศให้ทราบชัดเจนว่าความเพียรก็ต้องเป็นไปตามนั้นโดยไม่ต้องสงสัยเรื่องนี้เราเองมันอยู่เฉยไม่ได้เพราะมันอยากแล้วเป็นความอยากความมุ่งมั่นถึงมันจะมาเที่ยวอย่างทุกวันนี้แล้ว ร่างกายมันก็หมดกำลังของมันจะทำอย่างนั้นได้ยังไงมันเป็นคนละโลกแล้วมันคอยจะล้มอยู่แล้วพยุงมันนานนี่ก็เยอะจะล้มอันจุดสำคัญก็คือว่าใจความมุ่งมั่นอย่างนั้นมันก็ไม่มีมันหมดไปเลยที่ว่าไงมันหมดจริงๆเขาบอกว่าหมดความมุ่งมั่นเป็นมรรคผลนิพพานมันเป็นอรหันต์แล้วมันก็หมดแล้วหมดโดยสิ้นเชิงด้วยไม่ใช่หมดธรรมดาหมดอย่างหายสงสัยไปแล้วเราจะเอาอะไรไปหนุนหาอะไรอีกนั่นคือความเพียรเพื่ออะไรมุ่งมั่นเพื่ออะไรเนี่ยมันก็ไม่มีสมมติว่าเราไปทำอย่างนั้นโอ้ไม่ได้ตายก่อนยังไม่ทันลงมือทำมันตายก่อนมันไปเต็มเหนี่ยวของมันแล้วมันก็หยุดเกิดเลยสติปัญญาที่มันหมุนเป็นธรรมจักรไม่มีวันมีคืนและเน้นตลอดเท่านั้นมันก็ยังดับเครื่องให้มันเกิดเป็นไปพร้อมเหมือนเขาปิดเครื่องทำงานโรงงานเขาหยุดเกิดเครื่องก็หยุดหมดอันนี้มันก็หยุดเกิดข้างในหมดเลยเป็นคนละคนจริงไอ้กับว่ามหาสติมหาปัญญาหยุดเกิดเกินไปไหนเพราะอันนั้นมันหมุนเพื่อจะทำลายนี่ซึ่งไม่มีอะไรทำลายหมดไปแล้วไม่อยู่อันนี้มันแล้วความเปลี่ยนก็อย่างว่าบางครั้งมันเป็นความเหมาะสมของเองแต่ว่าจะยาบทใดจะทำความเปลี่ยนยังไงเป็นความเหมาะสมก็เป็นของเองมันจะเพื่อการบังคับบัญชามันจะก่อนไม่ได้บังคับอย่าเล่นกลมอะไรแล้วก็เดินนั่งกลมมาแล้วก็นั่งตามความเหมาะจิตใจธาตุขันธ์ของเราต้องการเมื่อไหร่ก็ทำ ไม่ได้ทำด้วยการกดขี่บังคับหรือทำด้วยความมุ่งมั่นอะไรไม่จิตใจมันก็ดีพอดีใจทำไมเป็นนี่เราถึงเห็นคุณค่าของธรรมที่ครองใจเต็มที่แล้วมีคุณค่ามหาศาลประมาณไม่ได้เลยในขณะเดียวกันก็เห็นโทษของกิเลสที่มันเคยครองหัวใจมาเหยียบย่ำทำลายจิตใจรับความบอบช้ำมาจีกัดจีกันแล้วเห็นอย่างเต็มหัวใจเหมือนกันความเห็นโทษของกองทุกข์ที่กิเลสผลิตขึ้นมาความเห็นคุณของธรรมที่ฝ่ายมรรคผลิตขึ้นมาเป็นผลอันธรรมเป็นที่ผลใจ
มันก็เห็นอย่างถึงใจด้วยกันทั้งสองอย่างแล้วจะอะไรมาสงสัยจริงสงสัยอะไรเอาอะไรมาสงสัยทุกสิ่งทุกอย่างจะมองด้วยการเนื้อนี้ก็เห็นนี่รูปเสียงเสียงความสัมผัสมันมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมเล่าไปสำคัญมันหมายเมื่อเวลาไปเจอก็เห็นได้ยินอะไรนะสัมผัสนี้มันก็จิตนี่นะมันตรงขึ้นรักตัวเองอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีอันนั้นสวยนี่ไม่สวยอันนั้นน่ารักอันนี้น่าชังนี่ก็เป็นเรื่องของขันไปหลอกสิ่งนั้นมันอยู่ตามธรรมชาติของมันไม่รู้ความหมายมันโดยซ้ำไปจิตเป็นเจ้าตัวหลอกมันหลอกมันที่เหลือพาหลอกหลงมันไม่เคยเห็นโทษของความวาดภาพของตัวเองเลยสติปัญญาเท่านั้นจะเห็นโทษของความวาดภาพของตัวเองตามที่เหลือทันมันปรุงขึ้นมาแบบนั้นนี่มันทันกันหลอกแบบไหนเอาภาพทันคิดได้จากที่ว่าเสืออย่างนี้เสือมันปรุงแคบขึ้นมาเป็นภาพเสือภาพดับทุกนี่เสือตัวนี้เนี่ยเสือตัวทั้งขานี่ต่างหากนี่แน่มันรู้เสียสมมติว่าสวยเมื่อมองเห็นผู้หญิงว่าสวยว่างามที่ขึ้นภาพไปที่มันกับตัวสวยนี่เนี่ยตัวนั้นเขาไม่เห็นเป็นอะไรอยู่ตามสภาพดินน้ำลมไฟเป็นรูปเป็นภาพเหมือนนั้นตัวนี้มันตัวสำคัญตัวว่ามันขึ้นตรงนี้พอมันปรุงภาพมานี่สติมันรู้ทันทีมันดับทุกไปเลยนี่ตัวทั้งขาเนี่ยตัวสวยตัวหลอกอ่ะเนี่ยตัวไม่สวยเลยตัวทั้งขาเนี่ยมันเห็นโทษตรงนี้มันไม่ได้เห็นโทษให้คุณมันไม่เห็นน่ารักนะชมที่นู่นมันมาเห็นโทษตรงนี้แล้วมันจะไปไหนสำคัญของมันรู้งั้นนี่ก็มันหลอกปล่อยกิเลสมันใช้ขันเป็นเครื่องมือหลอกใช่ไหมหัวจมดินไปเดินหาทางพิจารณาความเราให้ได้ความกิเลสลงจากจิตแล้วให้ทำคลองใจแล้วโอ้แสนสบายเดือนปีนาทีมงสมมุติทั้งมวลมันจะไม่มีปัญหาก็ไปยุ่งใจเลยเพราะใจแล้วไปยุ่งกับเขานี่อย่างที่ใจไปยุ่งกับพวกที่เดือดร้อนชักจูงหรือลากมันไปยุ่งเมื่อตัวลากตัวจูงไม่มีแล้วจิตก็เป็นจิตกลายเป็นธรรมทั้งแท่งไปเสียหาธรรมหาที่ไหนพอไปเจอใจเป็นดวงกันแล้วมันก็เท่านั้นแหละปัญหาคำว่าธรรมอยู่ที่ไหนมันก็หมดไปหาที่ไหนใครเป็นคนรู้ธรรมอยู่ล่ะนี่เนี่ยใครเป็นคนสัมผัสธรรมใครเป็นคนอยู่กับธรรมธรรมคืออะไรมันก็รู้อยู่กับใจนั่นเสียจะหลงไปไหนตะคุบเงาไปไหนเห็นตัวมันแล้วยังหาตะคุบเงาอยู่จะตามรอยมันที่ไหนรอยมันก็อยู่กับตัวมันแล้วนี่เนี่ยที่แรกเราก็ตามรอยไปตามรอยมันก็ตามรอยโคเมื่อถึงตัวโคแล้วมันก็หมดปัญหาเรื่องการที่จะตามรอยถึงทำแค่แล้วมันก็หมดปัญหาในการที่จะตามด้วยวิธีการต่างๆตามร่องรอยของความจริงเข้าไปจนถึงความจริงอย่างเต็มที่แล้วปัญหาการตามรอยก็หมดก็มีเท่านั้นที่ว่าไงพากันตั้งใจปฏิบัติความคิดใดที่มันเป็นแง่โลกเข้ามาเสียดแรงจิตใจมันคือเป็นเหมือนลูกศรให้รีบถอดถอนทันทีบังคับทันทีมันจะชอบมันฝืนมันอยากจะคิดจะอ่านขนาดไหนให้ทราบว่าความอยากนี้คือตัวข้าศึกกำลังตั้งหน้าขึ้นมาจะรู้อย่างนั้นแล้วปราบมันอย่าเสียดายมันเป็นค่ะแล้วค่อยผ่านไปได้ปราบมันด้วยสติปัญญานั่นแหละเครื่องปราบหากห้ามแล้วยังไงสติปัญญาขุดค้นตามตีต้อนนี้ชื่อว่าผู้ที่รักษาตนผู้ต้องการความพ้นภัยมันจำเจมาก็พอเห็นก็เกิดแล้วเริ่มเกิดเริ่มตายเกิดที่ไหนตายที่ไหนเกิดที่ไหนทุกที่นั่นทุกตามแต่กับความเกิดนั่นอันนี้ว่าทุกขั้นนักกิเลสชาตัดสัตว์ทุกยังไม่มีแต่ทุกไม่เกิดนั่นฟังนี้เกิดมาแล้วนี่แต่สังขารพาให้เกิดอีกเกิดปรุงแต่งมันนี่ก็เป็นทุกข์กับมันอีกน่าจะเกิดเป็นรูปเป็นกายแล้วเพราะฉะนั้นข่าวดูข้างนาทีชาตัดกินได้ทั้งสองแง่ทุกอย่างนี้จะพูดไม่เกิดเป็นภพเป็นชาตินิประการเรื่องลงไปภายในก็คือว่าสังขารที่เป็นตัวสมุทัยไม่มีทางเกิดได้แล้วมันก็ดับเตสร้างรูปสมุทุโขความระงับดับเสียงสังขารเป็นความสูงใหญ่แน่
สังขารอันนี้สังขารตัวสมุทัยนี่เองตัวใหญ่ถูกทำลายลงไปด้วยธรรมจักรคือมัชฌิมาปฏิปทาเตสังอุปสมุสุโขอ่านมาแบบเสียงสังขารไม่หายแล้วนั่นเป็นความสุขยิ่งใหญ่นี่ดับที่ตรงนี้ตรงสังขารที่มันปรุงสังขารที่สมุทัยบังคับมันปรุงแต่งสำคัญมั่นหมายสังขารนี่มันดับได้ไงมันเกิดมาแล้วนี่จะดับได้ยังไงความดับจริงก็ดับตรงนี้นี่มันมีปัญหาอะไรแล้วขอดับสังขารข้างในที่เป็นตัวสมุทัยแล้วสังขารนี่มีปัญหาอะไรดับมันนะมันก็ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอยู่เหมือนกับหางจริงเหรียญขาดไม่มีเจ้าของดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กดิ๊กเกิดทุกข์ก็เกิดทั้งมันเกิดอะไรยิ่ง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 เรารู้ทันมันแล้วมันก็เห็นมีปัญหาอะไรมีแต่เรื่องดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กจนกว่าถึงวันมันจะสลายกันหายไปแล้วก็หายความรับผิดชอบคำว่าหายห่วงก็ไม่ว่าเพราะเราไม่ห่วงอยู่แล้วนี่ไม่ห่วงไม่ห่วงแล้วแต่ความรับผิดชอบมีหายไปหมดปัญหาหมดความรับผิดชอบแล้วทีนี้สมบูรณ์พูนผลในความรับผิดชอบกับสิ่งใดขึ้นที่ว่าสมมุติธรรมยาอธิบายให้หมู่ฟังฟังค่ะมีได้น้อยนะเวลาหมาขี้เรื้อนคันมันยังเกาถูกที่แล้วทำไมเวลาคนมีทุกข์ถึงต้องวิ่งไปหาสิ่งที่ไม่สามารถดับทุกข์ได้โอวาทธรรมหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ